สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาดามสมิธครับจะพามาตกปลาที่ใกล้บ้านนะครับหน้ามืดหน่อยครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ได้ปลาอะไรบ้างนะครับนี่ครับสะพานร้างครับมาดูครับวันนี้ว่าจะได้ปลากันกี่ตัวนะครับมีด้านตัวผมอันนี้วันนี้น้ำก็กำลังขึ้นพอดีนะครับอะไรก็ตกเลยครับมีคนทอดแหอยู่ครับอันนี้นี่ครับครับตัดก่อนนี่ครับได้แล้วครับตอนนี้ลงแล้วผมตอนนี้เป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้วที่เรายังไม่ได้ปลาครับ1 ชั่วโมงแล้วเราได้ปลาแค่ตัวเดียวในเวลา1 ชั่วโมงแล้วที่ได้ปลาตอนนี้ได้ปลาครับนี่ครับผมจะเอาพันเหยื่อก่อน